สวัสดีค่ะทุกคนพบกับสกอร์ OBE ค่ะสมาชิกทีมเรานะคะมีจานโดมโพธิกานนท์จานแจวธนาทิพย์และจานเอ็มนวดลค่ะสมาชิกทีมเรามีดรีมวรพิชาหม่อนธนพรและอู๋สวิทค่ะทุกคนรู้จักคำว่า OBE ไหมคะ OBE หรือ Outcome Based Education เป็นการเรียนการสอนที่เน้นผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนค่ะซึ่ง OBE เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้อาจารย์สามารถออกแบบการเรียนการสอนและประเมินผลการเรียนรู้ได้ค่ะแล้ว OBE Framework ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง 1. PLO หรือผลลัพธ์การเรียนรู้ที่นักศึกษาควรจะได้รับเมื่อเรียนจบหลักสูตรนี้ค่ะ 2. CLO หรือผลลัพธ์การเรียนรู้ในระดับรายวิชาค่ะ 3. Assessment Tool ค่ะเป็นเครื่องมือประเมินผลที่ใช้วัดว่านักศึกษาบรรลุ PLO และ CLO ไหมในส่วนการใช้ OBE Framework กับการศึกษานะคะเริ่มโดยคืออาจารย์จะต้องเตรียมเอกสาร TQF3 ค่ะหรือเป็นแผนการสอนที่ช่วยเชื่อมโยง PLO และ CLO เข้าด้วยกันค่ะเมื่ออาจารย์สอนตามแผนการสอนแล้วก็จะประเมินนักศึกษาค่ะว่าเข้าใจและบรรลุ CLO ได้มากน้อยแค่ไหนผ่านการวัดผลต่างๆค่ะหลังจากที่ได้ผลมาแล้วก็จะนำผลนั้นมาประเมินแล้วก็วิเคราะห์ออกมาเป็นเอกสาร TQF5 ค่ะหลังจากนั้นก็จะนำเอกสาร TQF5 ไปใช้พัฒนาและปรับปรุงการสอนในครั้งถัดไปค่ะScore OBE จึงถูกสร้างขึ้นมาค่ะเพื่อแก้ไขปัญหาของทุกคนที่อยู่ในระบบ OBE ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ผู้ดูแลระบบและนักศึกษาค่ะในส่วนของอาจารย์เราพบปัญหาเกี่ยวกับการทำเอกสาร TQF ที่มีความซับซ้อนและใช้เวลามากค่ะต่อมาผู้ดูแลระบบหรือพี่จูนค่ะพี่จูนจะต้องจัดการเอกสาร TQF สำหรับทุกวิชาในภาควิชาที่สังกัดอยู่และต้องมั่นใจว่าเอกสารตรงตามข้อกำหนดการส่งของมหาวิทยาลัยค่ะสุดท้ายนักศึกษาน้องคิวรีค่ะพบปัญหาเกี่ยวกับการประกาศคะแนนที่ไม่ละเอียดทำให้ไม่รู้ว่าคะแนนของตนเองเนี่ยเมื่อเทียบกับกลุ่มแล้วอยู่ในระดับไหนค่ะและไม่รู้ว่าการบรรลุ PLO จะช่วยเตรียมเขาให้พร้อมสำหรับอาชีพในอนาคตได้อย่างไรค่ะ Score OBE มีวัตถุประสงค์คือ 1. เพื่อให้นักจัดการงานทั่วไปและอาจารย์สามารถทำและนำออกเอกสาร TQF 2. เพื่อให้อาจารย์สามารถนำเข้าคะแนนคำนวณค่าสถิติสร้างแผนภูมิฮิสโตแกรมสร้างกราฟการกระจายตัวคะแนนเผยแพร่คะแนนแก้ไขคะแนนและนำออกคะแนน 3. เพื่อให้นักศึกษาเข้าถึงคะแนนของตนเองดูแนวโน้มการกระจายคะแนนของรายวิชาและผลลัพธ์การเรียนรู้ที่ตนเองได้รับจากการลงเรียน 4. เพื่อเชื่อมโยงคะแนนนักศึกษากับ CLO และ PLO ฟังก์ชันของ Score OBE นะคะจะประกอบไปด้วย Score OBE และ Management ค่ะเริ่มมาเราก็จะ add course นะคะโดยสเต็ปแรกเราก็จะเลือก course type ค่ะต่อไปเป็นการกรอก course info ค่ะเมื่อกรอก course number ไปแล้วระบบก็จะดึงข้อมูลจาก CMU API เกี่ยวกับ course description ให้ค่ะและหลังจากนั้นก็จะเป็นการกรอกเลข section ที่เปิดสอนค่ะสเต็ปที่ 3 คือการเลือกว่าแต่ละ section นั้นใช้กับหลักสูตรอะไรค่ะพร้อมเลือกว่าแต่ละ section จะ recurrent ในเทอมไหนบ้างถ้าต้องการให้เลือกเทอมปัจจุบันก็กดที่ checkbox ค่ะสเต็ปที่ 4 คือการเลือกว่าจะมี co-instructor คนไหนบ้างและสามารถเลือกได้ว่าโคคนนั้นจะ access section ไหนได้บ้างค่ะสเต็ป 5 คือการดู preview แล้วก็จะขึ้นคอร์สการ์ดให้ค่ะเมื่อกดดันหากต้องการอัปโหลดคะแนนขั้นตอนแรกคือการ import student list ที่มาจาก Rec CMU ค่ะเมื่อ import รายชื่อของนักศึกษามาแล้วอาจารย์จะต้องเลือกว่าจะ import ของ section ใดบ้างค่ะขั้นตอนถัดไปคือการอัปโหลดสกอร์ค่ะซึ่งเทมเพลตที่เรารองรับก็มีทั้ง Score OBE และก็เทมเพลตของ Grade Scope ค่ะเมื่ออาจารย์อัปโหลดสกอร์ขึ้นไปแล้วผลคะแนนก็จะปรากฏที่หน้าสกอร์ค่ะในส่วนฟังก์ชันประกาศคะแนนอาจารย์สามารถเลือกได้ว่าจะประกาศทุก section หรือว่าบาง section ค่ะถ้าเลือกประกาศคะแนนบาง section ขั้นตอนแรกคือเลือก assignment และเลือกว่าจะประกาศ section ไหนบ้างค่ะหากต้องการเลิกประกาศคะแนนก็สามารถกดปิดได้ผ่านทาง list ของ Assessment Tool ในหน้าสกอร์ค่ะหากเลือกประกาศทุก section ขั้นตอนเดียวที่ต้องทำคือเลือก assignment ที่ต้องการประกาศค่ะหากอาจารย์ต้องการแก้ไขอัปเดตคะแนนหรือนักศึกษาขอให้รีเกรดอาจารย์สามารถแก้ไขคะแนนผ่านระบบได้โดยตรงโดยไม่ต้องอัปโหลดไฟล์คะแนนใหม่ค่ะหากต้องการ export ไฟล์คะแนนนะคะก็สามารถ export ได้ในรูปแบบ Excel ค่ะซึ่งอาจารย์ต้องเลือก section ที่ต้องการ export แล้วไฟล์ Excel ก็จะมีรูปแบบดังภาพเลยค่ะนอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันกราฟค่ะที่ซัพพอร์ตทั้ง distribution และ histogram ที่จะแสดงเกี่ยวกับคะแนนของนักศึกษาในแต่ละ assessment tool ค่ะหากต้องการดูกราฟแบบรายข้อนะคะก็สามารถกดเข้าไปที่ข้อย่อยของแต่ละ assessment tool ได้เลยค่ะ มาในฝั่งของนักศึกษานะคะตรงนี้เราก็จะมีบาร์ชาร์ต PLO แสดงให้นักศึกษาเห็นค่ะถ้านักศึกษาทำการโฮเวอร์ตัวชาร์ตนะคะก็จะเห็นคำอธิบายของแต่ละ PLO และเห็นถึงคะแนนของตัวเองค่ะซึ่งตรงนี้เราจะแสดงคะแนนทั้งในรูปแบบตลอดหลักสูตรและในแบบรายวิชาค่ะ
ในฝั่ง TQF3 พาร์ท 1 คือการกรอกข้อมูลกระบวนวิชาค่ะพาร์ท 2 เป็นการกรอก CLO และเนื้อหาวิชาและแผนการสอนค่ะพาร์ท 3 เป็นการกรอก Assessment Tool ที่ใช้วัดผลนักศึกษาค่ะพาร์ท 4 จะเป็นการแมป CLO เข้ากับ Assessment Tool ค่ะโดยสามารถเลือกได้ว่าเราจะประเมิน CLO นั้นในสัปดาห์ไหนบ้างค่ะพาร์ท 5 จะเกี่ยวกับตำราเอกสารที่ใช้ในการสอนค่ะและพาร์ท 6 จะเป็นส่วนของการประเมินกระบวนวิชาค่ะหากอาจารย์ทำครบทั้ง 6 พาร์ทแล้วก็จะสามารถ Export ไฟล์ PDF ของ TQF3 ค่ะในส่วนของพาร์ท 7 นะคะจะเป็นพาร์ทที่ให้อาจารย์เนี่ยแมป CLO เข้ากับ PLO ค่ะเพื่อบอกว่า CLO ข้อนั้นส่งเสริม PLO ข้อไหนบ้างค่ะและเมื่ออาจารย์ทำเอกสาร TQF3 แล้วข้อมูลเกี่ยวกับคอร์สซิลิบัสก็จะแสดงในหน้าซิลิบัสของนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนวิชานั้นค่ะโดยเนื้อหาที่แสดงจะแบ่งเป็น 6 พาร์ทค่ะพาร์ท 1 ข้อมูลกระบวนวิชาพาร์ท 2 คำอธิบายลักษณะกระบวนวิชาและแผนการสอนพาร์ท 3 การประมวลผลคะแนนกระบวนวิชาพาร์ท 4 การเชื่อมโยงหัวข้อประเมินพาร์ท 5 ทรัพยากรประกอบการเรียนการสอนและพาร์ท 6 การเชื่อมโยงหัวข้อประเมินวัตถุประสงค์การเรียนรู้หรือ Curriculum Mapping ค่ะนอกจากนี้ระบบ Score OBE ได้ออกแบบให้บุคคลภายนอกสามารถเข้าถึงข้อมูลคอร์สซิลิบัสได้ง่ายๆผ่านหน้าแรกของระบบค่ะเมื่อมาถึงหน้าแรกของระบบก็กดที่ปุ่ม Search Course Syllabus ค่ะหลังจากนั้นทำการเลือกเทอมการศึกษาที่ต้องการและกรอกรหัสวิชาหรือรายชื่อวิชาที่ต้องการดูค่ะหลังจากทำการค้นหาแล้วระบบจะแสดงแถบเมนูใหม่ที่ประกอบไปด้วยข้อมูลคอร์สซิลลัสของวิชานั้นค่ะในส่วน TQM5 นะคะพาร์ทแรกจะเป็นการกรอกประเมินกระบวนวิชาค่ะพาร์ท 2 เป็นการ Map Assessment Tool เข้ากับ CLO ในรูปแบบรายข้อย่อยค่ะและพาร์ท 3 เป็นการสรุปผลค่ะว่าแต่ละ CLO เนี่ยมีนักศึกษาจำนวนกี่คนตกอยู่ในช่วงสกอร์ไหนบ้างค่ะและยังสามารถเซตช่วงคะแนนของ Assessment Tool ที่ใช้ประเมินผล CLO ค่ะหากอาจารย์ทำพาร์ท 1 เสร็จแล้วจะสามารถ Export ไฟล์ PDF ของ TQM5 ได้ค่ะต่อมาเป็นฟังก์ชันในส่วนของ Admin View ค่ะเริ่มแรกเลยนะคะ Admin เนี่ยจะสามารถ manage ภาพรวม TQF ของแต่ละรายวิชาได้ค่ะและในฝั่ง CLO ก็สามารถดูได้ว่าแต่ละวิชาเนี่ยมี CLO อะไรบ้างและสุดท้ายในฝั่งของ PLO ค่ะเราจะโชว์ภาพรวมค่าเฉลี่ยของแต่ละ PLO ในแต่ละวิชาค่ะนอกจากนี้เรายังโชว์ค่าเฉลี่ย PLO ในรูปแบบ Peer View ค่ะซึ่งจะแบ่งออกเป็น3 semester และ support การ export เป็นไฟล์ Excel ค่ะเพื่อให้แอดมินใช้ในการทำเอกสาร TQF7 ค่ะต่อมาเป็น PLO Analytics ค่ะจะเป็น Custom View ที่ช่วยให้แอดมินเนี่ยสามารถดู PLO ค่าเฉลี่ยในแต่ละวิชาที่ต้องการดูได้ค่ะนอกจากนี้แอดมินยังสามารถใช้ฟังก์ชัน PLO Mapping ในการแมปวิชาเข้ากับ PLO ค่ะเพื่อเป็นการกำหนดว่าในวิชานั้นต้องมี CLO อย่างน้อย1ข้อที่ส่งเสริม PLO ที่กำหนดค่ะต่อมาในส่วน User Management ค่ะผู้ดูแลระบบจะสามารถเปลี่ยนผู้ดูแลระบบและผู้ดูแลหลักสูตรได้ค่ะเมื่อแอดมินเลือกผู้ดูแลหลักสูตรเข้ามาจะต้องเลือกด้วยว่าผู้ดูแลหลักสูตรคนนั้นเข้าถึงหลักสูตรใดได้บ้างค่ะต่อมาในส่วนของ Course Management นะคะส่วนนี้จะช่วยให้ผู้ดูแลหลักสูตรสามารถแก้ไขและลบวิชาที่เขาเข้าถึงได้ค่ะต่อมาเป็นฟังก์ชัน PLO Management ค่ะเป็นส่วนที่ผู้ดูแลระบบและผู้ดูแลหลักสูตรสามารถจัดการ PLO ได้หากมีชุด PLO ใหม่สำหรับเทอมการศึกษานั้นก็สามารถเพิ่มชุด PLO นั้นเข้ามาได้ค่ะถัดมาเป็นฟังก์ชันที่ผู้ดูแลระบบสามารถเข้าถึงได้เท่านั้นค่ะเนื่องจากเป็นฟังก์ชันที่ส่งผลกระทบต่อทั้งระบบฟังก์ชันแรกคือ Curriculum Management ค่ะเป็นส่วนที่ผู้ดูแลระบบสามารถเพิ่มและลบหลักสูตรได้ค่ะต่อมา Semester Management ค่ะเป็นส่วนที่ผู้ดูแลระบบสามารถเปลี่ยนและเพิ่มเทอมการศึกษาได้ค่ะขอบเขตด้านซอฟต์แวร์ค่ะ Score OBE รองรับเฉพาะภาษาอังกฤษค่ะเพื่อให้ทั้งนักศึกษาและอาจารย์ชาวไทยและชาวต่างชาติสามารถใช้งานได้อย่างสะดวกและเข้าใจตรงกันค่ะแม้ว่าจะมีผู้ใช้ที่เป็นคนไทยแต่การใช้ภาษาอังกฤษช่วยให้การสื่อสารในระบบเป็นไปในทิศทางเดียวกันและลดความสับสนในการใช้งานค่ะโดยข้อจำกัดเพิ่มเติมจะแบ่งตามกลุ่มผู้ใช้ดังนี้ค่ะ 1. นักศึกษาสามารถใช้งานบนโทรศัพท์แท็บเล็ตและคอมพิวเตอร์ได้แต่โทรศัพท์หรืออุปกรณ์ขนาดเล็กจะไม่สามารถดูกราฟในโหมดแนวตั้งได้ค่ะเนื่องจากการดูข้อมูลกราฟจะต้องเห็นภาพรวมที่ชัดเจนและมีการวิเคราะห์ที่ละเอียดดังนั้นเราจึงแนะนำให้ดูในโหมดแลนด์สเคปหรือแนวนอนค่ะ 2. อาจารย์มีข้อจำกัดเหมือนกับนักศึกษาค่ะแต่เพิ่มเติมคือไม่สามารถจัดการเอกสาร TQF บนโทรศัพท์ได้ค่ะและสุดท้ายผู้ดูแลระบบค่ะจะสามารถใช้งานระบบได้เฉพาะบนแท็บเล็ตและคอมพิวเตอร์เท่านั้นค่ะและในส่วนของการทดลองการใช้งานระบบนะคะในฝั่งอาจารย์และผู้ดูแลระบบค่ะเราได้ทดสอบโดยการนัดอัปเดตและปรึกษากับอาจารย์และกรรมการของโปรเจกต์อย่างต่อเนื่องค่ะ
ตั้งแต่พฤศจิกายน 2023 จนถึงมีนาคม 2025 ค่ะ โดยเราได้เก็บฟีดแบ็กในทุกครั้งและนำมาปรับปรุงแก้ไขระบบค่ะ และเรายังได้ทดลองระบบเพิ่มเติมในฝั่งของอาจารย์ค่ะ วันที่ 8 มีนา 2024 เราได้ทดลองกับอาจารย์นิรันดร์สาขาวิศวกรรมอุตสาหการค่ะ โดยทดลองอัปโหลดคะแนนของวิชา 255-217 และจัดทำเอกสาร TQF3 กับ TQF5 ค่ะ ต่อมาในวันที่ 12 มีนา 2024 เราได้ทดสอบกับอาจารย์ในสาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ค่ะโดยอาจารย์แจวทดลองประกาศคะแนนวิชา 2611111 และอาจารย์โดมทดลองประกาศคะแนนวิชา 261405 ค่ะในส่วนของการทดสอบกับนักศึกษาวันที่ 12 มีนาคม 2024 เราให้นักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนวิชา 261208 261111 และ 261405 ทำการเข้าดูคะแนนทดลองใช้งานระบบและกรอกฟีดแบ็กฟอร์มค่ะฟีดแบ็กที่ได้นะคะฝั่งอาจารย์และแอดมินบอกว่าชอบ UI และการทำงานของ TQF ค่ะชอบฟังก์ชัน Set Rank Assignment Tool ที่ช่วยปรับช่วงคะแนนของการคำนวณ CLO ค่ะชอบการแมป CLO เข้ากับ Assignment รายข้อค่ะเพราะช่วยให้ผลลัพธ์มีความละเอียดมากขึ้นค่ะในส่วนวิด User เนี่ยอยากให้ปรับ Wording บางส่วนให้เข้าใจง่ายขึ้นค่ะและในระบบมีขั้นตอนบางส่วนที่ยังมีความซับซ้อนและใช้งานยากค่ะ User จึงต้องการให้แก้ไขเพื่อใช้งานระบบได้ง่ายขึ้นค่ะไอเดียที่ได้จากอาจารย์และผู้ดูแลระบบนะคะ 1. เพิ่มเส้นประแสดงค่าเฉลี่ย PLO ของนักศึกษาแต่ละรุ่นเทียบกับบาร์ชาร์ตค่ะ 2. เพิ่มฟังก์ชัน Compare Bar Chart สำหรับนักศึกษาค่ะ 3. ปรับ UX UI ให้รองรับ Responsive Design ต่อมาฟีดแบ็กในฝั่งของนักศึกษาค่ะจากผลการสำรวจนักศึกษา 566 คนพบว่าส่วนที่ชอบก็จะมีการออกแบบ UI ที่เรียบง่ายและสบายตาค่ะชอบที่ระบบใช้งานง่ายรู้สึกว่าใช้งานง่ายกว่า Mango ค่ะชอบที่มีการแสดงผลแบบกราฟและชอบฟังก์ชัน CLO ที่ช่วยให้เข้าใจสิ่งที่วันได้รับจากการเรียนค่ะในฝั่ง Wish ค่ะ User อยากให้ปรับสี UI ให้มีสีสันมากขึ้นอยากให้ Responsive บนมือถือใช้งานได้ลื่นไหลขึ้นค่ะอยากให้ระบบรองรับภาษาไทยและมีคู่มือการใช้งานระบบค่ะสุดท้ายคืออยากให้มีระบบแจ้งเตือนเมื่อประกาศคะแนนค่ะในส่วนของไอเดียนักศึกษาเสนออยากให้ปรับแต่งหน้าแดชบอร์ดได้แสดงเรดโซนสำหรับคะแนนต่ำมีระบบที่ช่วยวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนมีฟังก์ชันที่ดูข้อสอบแบบรายข้อเหมือนกับเกรดสโคปค่ะพร้อมทั้งแนะนำให้บูรณาการระบบร่วมกับแอป CMU Mobile เพื่อการใช้งานที่ง่ายขึ้นค่ะจากนั้นเราได้คำนวณคะแนนค่ะจากคำถาม 5 ข้อที่อยู่ในแบบฟอร์มฟีดแบ็กของนักศึกษาค่ะคะแนนก็จะแสดงตามบนหน้าจอเลยค่ะจากผลการวิเคราะห์คะแนนพบว่าคะแนนอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะแสดงให้เห็นว่าระบบสามารถช่วยให้ผู้ใช้เข้าใจการประเมินผลการเรียนรู้ได้และสะดวกต่อการใช้งานสำหรับทั้งอาจารย์และนักศึกษาค่ะสุดท้ายนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการนำเสนอของเราค่ะหวังว่า Score OBE จะเป็นเครื่องมือที่ช่วยพัฒนาการเรียนการสอนให้ดียิ่งขึ้นไปอีกขอบคุณค่ะ